ลึกเข้าไปในป่าเมืองนครสวรรค์ได้ซุกซ่อนเมืองโบราณที่สาบสูญคำสาปจากความงามของอิสตรีสู่สงครามที่จบลงด้วยเลือดและวิญญาณของเหล่าทหารที่ยังคงวนเวียนเรื่องราวทั้งหมดนี้มีที่มาที่ไปยังไงจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของดงแม่นางเมืองครับนานมาแล้วยังมีเมืองโบราณเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองธัญบุรีดินแดนอันรุ่งเรืองที่มีเจ้าผู้ปกครองเป็นสตรีผู้เลอโฉมและแข็งแกร่งนามว่าพระนางสีเมืองความงามของพระนางสีเมืองนี้เองล่ะครับเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกแว่นแคว้นและเป็นเหตุให้เจ้าชายมากมายต่างพากันหมายปองและปรารถนาที่จะอภิเษกสมรสกับพระนางจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับขบวนขันหมากอันยิ่งใหญ่พร้อมด้วยเครื่องบรรณาการล้ำค่ามากมายจากเจ้าชายเมืองกำแพงเพชรเจ้าชายเมืองพิจิตรและเจ้าชายอีกจากเมืองหนึ่งที่ไม่ทราบชื่อแน่ชัดได้พากันยกทัพมาสู่ขอพระนางสีเมืองพร้อมกันทำให้พระนางสีเมืองเนี่ยคิดหนักเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกใครเป็นคู่ครองและเธอเองเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องบาดหมางและเกิดการนองเลือดขึ้นพระนางสีเมืองจึงให้เจ้าชายจากทั้ง3เมืองทำภารกิจสร้างถนนจากเมืองธัญบุรีไปยังเมืองของตนเองหากเจ้าชายคนไหนสามารถสร้างถนนได้เสร็จสมบูรณ์เป็นคนแรกพระนางก็จะเข้าพิธีแต่งงานกับผู้นั้นซึ่งเจ้าชายทั้ง3ก็ยอมรับที่จะใช้การแข่งขันนี้เป็นตัวตัดสินพวกเขาแยกย้ายเร่งไปตั้งค่ายและก็เกณฑ์ทหารมาทำถนนกันทันทีโดยเจ้าเมืองกำแพงเพชรนั้นเริ่มทำถนนจากทางทิศตะวันตกของเมืองธัญบุรีตรงบริเวณที่ชื่อว่าหัวบึงเท่าส่วนเจ้าชายจากเมืองพิจิตรก็เริ่มทำถนนที่วงค้องอยู่ทางทิศเหนือของเมืองและเจ้าชายคนที่3เริ่มสร้างถนนช้าที่สุดโดยเขาเนี่ยนะครับเริ่มสร้างถนนจากทุ่งท่าเสาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองธัญบุรีและด้วยเหตุที่ว่าเจ้าชายคนที่3เนี่ยเริ่มสร้างถนนช้ากว่าใครเพื่อนเขาจึงสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าเจ้าชายเมืองกำแพงเพชรและเจ้าชายจากเมืองพิจิตรได้สร้างถนนล้ำหน้าเขาไปไกลมากแล้วเขาจึงคิดว่าตนเองคงจะต้องแพ้การแข่งขันอย่างแน่นอนเมื่อสิ้นหวังและเสียใจที่คิดว่าตนเองจะไม่ได้ครองรักกับพระนางสีเมืองเจ้าชายจากเมืองที่3จึงจัดการนำข้าวของในขบวนขันหมากที่ตนเตรียมมาไม่ว่าจะเป็นเงินทองและขนมอีกมากมายนำมันไปเททิ้งทั้งหมดและก็ล้มเลิกการสร้างถนนไปตรงจุดนั้นแหละครับจึงเรียกกันว่าทุ่งขนมหกแต่แม้จะล้มเลิกการสร้างถนนไปแล้วนะครับเจ้าชายจากเมืองที่3ก็ยังไม่ได้ยกพลกลับค่ายของตนเองไปเขาตัดสินใจเฝ้าสังเกตการสร้างถนนของเจ้าชายอีก2เมืองต่อไปและก็ได้เห็นว่าเจ้าชายจากเมืองกำแพงเพชรและเจ้าชายจากเมืองพิจิตรพวกเขาต่างมุ่งมั่นพยายามที่จะสร้างถนนกันอย่างเต็มที่ทำให้การแข่งขันนั้นเป็นไปอย่างสูสีมากแต่ในระหว่างการแข่งขันนั่นเองล่ะครับทั้ง2เมืองก็ได้แอบส่งสายลับไปสืบข่าวฝ่ายตรงข้ามอยู่เสมอและเมื่อฝ่ายไหนเห็นว่าตนเองถูกสร้างถนนล้ำหน้าไปไกลแล้วพวกเขาก็จะเกิดความอิจฉาริษยากันขึ้นมาทันทีและก็จะคอยกลั่นแกล้งแอบขัดขวางกันไปมากระทั่งการกลั่นแกล้งยั่วยุเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายทหารของทั้ง2ฝ่ายก็ทิ้งจอบทิ้งเสียมที่ใช้ในการทำถนนไปแล้วหันมาหยิบดาบหยิบธนูขึ้นมาทำสงครามกันแทนก่อนจะบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่ในการแย่งชิงพระนางสีเมืองขึ้นเจ้าชายคนที่3ที่ถอนตัวในการแข่งขันไปก่อนหน้านี้เขาก็เห็นว่านี่เป็นโอกาสดีนะครับจึงกลับเข้ามาร่วมทำสงครามแย่งชิงกับเขาด้วยเกิดเป็นความโกลาหลครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งขึ้นมีผู้คนเสียเลือดเสียเนื้อและล้มตายอย่างมากมายและไม่นานครับความบาดหมางในครั้งนี้ก็รู้ไปถึงพระนางสีเมืองทำให้เธอเนี่ยเสียใจมากที่การแข่งขันของเธอสร้างความเดือดร้อนจนมีผู้คนล้มตายจำนวนมากเมื่อพระนางสีเมืองเห็นว่าสงครามเริ่มกินวงกว้างและลุกลามอย่างรวดเร็ว
เธอจึงเกรงว่าอาจจะทำให้ประชาชนของเธอเนี่ยจะต้องล้มตายพระนางสีเมืองจึงล้มเลิกความตั้งใจที่จะแต่งงานตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันและก็พาชาวเมืองอพยพหนีไปหาที่อยู่ใหม่การเดินทางของขบวนอพยพของชาวเมืองธัญบุรีเนี่ยนะครับกินเวลาไม่นานมากนักพวกเขาก็ได้ไปพบกับหาดทรายงามที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์พระนางสีเมืองจึงตัดสินใจตั้งเมืองใหม่ขึ้นที่นี่ฝ่ายเจ้าชายทั้ง3ที่กำลังสู้รบกันอยู่ในสนามรบพวกเขาก็ไม่รู้เลยนะครับว่าพระนางสีเมืองแห่งเมืองธัญบุรีได้อพยพหนีออกจากเมืองไปแล้วพวกเขายังคงต่อสู้กันต่อไปไม่มีใครยอมใครจนกำลังพลของพวกเขาเริ่มลดน้อยถอยลงจนเหลืออยู่ไม่กี่ร้อยพวกเขาก็เพิ่งจะรู้ว่าพระนางสีเมืองที่กำลังก่อศึกแย่งชิงกันอยู่นี้ได้หนีไปแล้วเหลือก็แต่ซากศพของเหล่าทหารมากมายเจ้าชายทั้ง3เนี่ยต่างพากันเสียใจอย่างมากพวกเขาจึงหันมาเจรจาและยุติสงครามทันทีก่อนจะช่วยกันเคลียร์พื้นที่ฝังศพแม่ทัพและทหารของพวกเขาเอาไว้ที่เมืองธัญบุรีแล้วก็พากันยกกองกำลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดกลับเมืองของตนเองไปนับตั้งแต่วันนั้นมาล่ะครับเมืองธัญบุรีก็กลายเป็นเมืองร้างไร้ซึ่งผู้คนและยังคงปรากฏเป็นซากโบราณสถานที่เรียกกันว่าดงแม่นางเมืองในเขตอำเภอบรรพตพิชัยจังหวัดนครสวรรค์มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของดงแม่นางเมืองที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย